ปิ้ลที่แบบว่าแดงมากพี่น้องแบบว่าแดงสดเหลืองสดแบบเหลืองทั้งแดงทั้งแบบทั้งสวนเลยสวยมากแล้วก็ไม่มีคนด้วยเพราะว่าไม่มีใครมาเลยตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนรู้จักราคาโอกาส Castle Ruin ฝนเริ่มอุ้ยฝนเริ่มรินอีกแล้วพี่น้องตอนนี้ฝนตกแล้วเมเปิ้ลที่นี่แบบว่าแดงมากแดงฉ่ำเวอร์แล้วก็เยอะมากทั้งเมเปิ้ลเหลืองเมเปิ้ลแดงแดงฉ่ำทั้งเหลืองก็เหลืองฉ่ำต้นนี้ฉ่ำมากแล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นสีแดงแดงมากแล้วก็ข้างล่างก็ยังมีอีกเยอะมากทั้งสวนเลยเป็นเมเปิ้ลกับซากุระแต่ถือว่าเมเปิ้ลจะแบบเยอะมากอ๋อเขาแบ่งฝั่งนี้เมเปิ้ลฝั่งนู้นเป็นซากุระหมดเลยต้นใหญ่ด้วยอ่ะเมเปิ้ลก็แบบใบเริ่มร่วงแล้วใบก็ร่วงมาตามลมนะคะหนาวคนก็เริ่มมาดูด้วยแล้วที่ทาคาโอกะแคสโตรูอินจ้าเมเปิ้ลที่นี่แดงทั้งสวนเลยแต่ว่าสวนอาจจะรกมากค่ะตามมีตามเกิดค่ะไม่มีแสงยังสวยเลยอันนี้เป็นซากุระนะคะที่ใบร่วงไปแล้วส่วนใบยังไม่ร่วงก็เป็นซากุระเหมือนกันแล้วก็มีแค่ซากุระกับเมเปิ้ลฉ่ำมากสวนนี้เมเปิ้ลเยอะเมเปิ้ลทั้งสวนแล้วก็แดงพร้อมกันหมดเลยจ้ะเลิฟเวอร์ข้างหลังด้วยอาจจะมีต้นไผ่มาแซมแล้วก็ต้นไม้อื่นที่มันไม่ใช่เมเปิ้ลมันก็เลยจะแบบมีสีเขียวบ้างแต่เมเปิ้ลคือแดงหมดเลยคือลึกขึ้นไปข้างหลังเลยค่ะต้นนี้ก็แดงฉ่ำแต่อาจจะมีใบสีม่วงบ้างนิดอันนี้เมเปิ้ลเหลืองนะคะฉ่ำมากพี่น้องแล้วก็จะมีเมเปิ้ลแดงฝั่งนอนคือเยอะมากส่วนนี้เข้าฟรีไม่เสียตังค์เลิศเวอร์แล้วก็ให้มีคนด้วยเปิ้ลจะหนักจะเต็มค่ะฝนตกพี่น้องเมื่อกี้ฝนแบบแห้งร่มแบบร่มแบบพัดได้ไหมไม่เปิ้ลเหี้ยเต็มผืนเลยอ่ะน้ำมูกไหลเป็นหวัดแน่เลยอันนี้จะมีจุดแบบว่าพักเป็นน้ำช่วงมีน้ำตกด้วยน้ำตกมีอุ้ยมีเป็ดน้ำเป็ดกับลอยน้ำอุ้ยเป็ดลอยน้ำญี่ปุ่นไหมคุณลอยอะไรกันไม่เปิดเห็นพี่น้องน้ำตกฝั่งเนี้ยฝนตกอ่ะคือได้วันนี้ฝนตก
แต่จะลอยน้ำก็